เขาว่ากันว่ากษัตริย์ที่จับนู่นจับนี่จับนั่นแล้วกลายเป็นทองไปหมดเนี่ยอาจจะมีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ค่ะสวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะเชื่อว่าเราฟังนิทานกรีกกันมาเยอะขนาดนี้เนี่ยนะคะเราต้องเคยได้ยินชื่อของกษัตริย์ไมดัสแน่ๆไม่ว่าจะเป็นไมดัสสัมผัสทองคำไมดัสหูลานะคะซึ่งเราก็จะรู้แหละว่าอันนี้คือตัวละครดังมากในนิทานกรีกนะแต่รู้กันไหมคะว่าตอนนี้นักประวัติศาสตร์เขากำลังพยายามศึกษากันอยู่ค่ะเพราะเขาเชื่อว่ากษัตริย์ไมดัสคนนี้อาจจะมีตัวจริงในประวัติศาสตร์นะคะว่าแต่ไมดัสคนนี้สรุปว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงคนที่สัมผัสเป็นทองคำคนที่มีหูเป็นลาและคนที่มีตัวจริงในประวัติศาสตร์เนี่ยสรุปแล้วเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าวันนี้เก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระแล้วก็ไปฟังกันเลยไหนใครอยากไปเที่ยวกับวิวบ้าง Point View on Tour กลับมาแล้วค่ะวิวจะพาทุกคนไปตะลุยรัสเซียนะคะดินแดน2ทวีปที่บอกเลยว่าจะทำให้ทุกคนตื่นตาตื่นใจกับสถาปัตยกรรมที่ทั้งหรูทั้งใหญ่ทั้งอลังการบอกเลยว่าดูยังไงก็ตาค้างค่ะเพราะขนาดสถานีรถไฟใต้ดินเป็นกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้เลยทุกคนและทริปนี้เนี่ยนะคะเรามีสถานที่สุด Exclusive ที่วิวติดต่อไปล่วงหน้าแล้วจะพาทุกคนเข้าไปดูแบบไม่มีคนอื่นอยู่ด้วยเลยนะคะกรุ๊ปเราล้วนๆแปลว่าถ่ายรูปปังมากนอกจากนี้นะคะทริปนี้เราเน้นกินหรูอยู่ดีค่ะนอนโรงแรมระดับที่เอาไว้ใช้ต้อนรับผู้นำประเทศเก็บมิชลินสตาร์แล้วก็มีร้านอาหารที่ดีที่สุดติดอันดับโลกหลายปีซ้อนด้วยนะคะจะไปเที่ยวกันแบบจุกๆเลยค่ะบอกเลยว่าทริปนี้สนุกมีสาระและอร่อยมากๆอยากไปรัสเซียฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกับวิวณสถานที่จริงสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.pointviewontour.com ค่ะรีบติดต่อมานะช้าหมดอดค่ะก่อนที่เราจะไปว่าเขามีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์กันหรือเปล่าเนี่ยนะคะเราต้องมาคุยกันก่อนว่าเขาคือใครค่ะเพราะว่าหลายคนอาจจะพอได้ยินว่าไมดัสสัมผัสทองคำไมดัสหูลาแต่ไม่เก็ตนะว่าสรุปแล้วเรื่องราวของเขาคือยังไงนะคะกษัตริย์ไมดัสเนี่ยนะคะถ้าเอาตามความเชื่อของกรีกเนี่ยเขาจะเป็นกษัตริย์แห่งอาณาจักรฟรีเชียซึ่งก็จะอยู่ตอนกลางของคาบสมุทรอนาโตเลียหรือถ้านับเป็นปัจจุบันเนี่ยนะคะก็คือแถวประเทศตุรกีเนี่ยแหละค่ะทีนี้เรื่องราวที่โด่งดังที่สุดของพระองค์ก็คือเรื่องราวสัมผัสทองคำนี่แหละเรื่องมันเริ่มเพราะว่าคนส่วนของพระองค์เนี่ยนะคะวันหนึ่งไปเจอชายชราคนหนึ่งเมาเละตุ้มเป๊ะเลยหลับอยู่บริเวณสวนกุหลาบของกษัตริย์ไมดัสค่ะเขาก็เลยไปเล่าให้กษัตริย์ไมดัสฟังบอกว่าเนี่ยนะมันมีคนแก่คนนึงเมาหลับอยู่ตรงนี้เป็นใครก็ไม่รู้ถ้าเป็นตามสเต็ปนิทานทั่วไปเนี่ยมาถึงเจอใครไม่รู้เมาหลับก็ต้องไล่ไปใช่ไหมแต่กษัตริย์ไมดัสเนี่ยเดินมาถึงนะคะดันจำได้ว่านี่มันไม่ใช่ชายชราธรรมดานะแต่ว่านี่คือไซเลนัสซึ่งเป็นแบบสหายคนสนิทแล้วก็เป็นอาจารย์ของไดโอเนซัสด้วยซึ่งไดโอเนซัสเนี่ยคือเทพแห่งวายเทพแห่งการเฉลิมฉลองแล้วก็ความรื่นเริงค่ะนี่คืออาจารย์และเพื่อนของเทพเจ้าดังนั้นกษัตริย์ไมดัสนะคะก็เลยจัดการเลี้ยงต้อนรับไซเลนัสแบบใหญ่โตเลยจัดปาร์ตี้ให้ไปเลยค่ะ10 วัน 10 คืนที่นี้นะคะไดโอเนซัสเนี่ยก็คงฟิลตามหาเพื่อนตามหาอาจารย์อยู่แหละว่าแบบไปเมาเละอยู่ที่ไหนอะไรยังไงตามไปตามมาเจอว่าเอาอยู่กับไมดัสเลี้ยงดูอย่างดีเลยก็เลยฟิลตอบแทนนะคะประมาณว่าโอ๊ยเจ้าอยากได้พรอะไรขอมาเดี๋ยวข้าจัดให้ไมดัสเนี่ยคงแบบว่าคำนวณในหัวและเห็นเส้นทางเศรษฐีค่ะว่าเฮ้ยตอนนี้แหละโอกาสรวยของฉันมาแล้วดังนั้นนะคะไมดัสก็เลยบอกว่างั้นฉันขอละกันว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันไปแตะเนี่ยกลายเป็นทองคำให้หมดเลยซึ่งเราก็จะรู้จักสิ่งนี้ในนามไมดัสทัชหรือว่าไมดัสสัมผัสทองคำนั่นแหละค่ะตอนแรกๆเนี่ยนะไมดัสก็แฮปปี้กับพรข้อนี้มากหยิบแจกันในวางขึ้นมาเป็นแจกันดินเผาจับปึ้งกลายเป็นทองจับโต๊ะเป็นทองจับผ้ากลายเป็นทองทุกอย่างกลายเป็นทองหมดแฮปปี้ไปหมดเลยจะกิ่งไม้จะก้อนหินจะดอกไม้จับอะไรก็เป็นทองไปหมดคือฟังแล้วแฮปปี้ใช่ไหมแต่ไมดัสเนี่ยเริ่มไม่แฮปปี้สักเท่าไหร่แล้วตอนที่แตะไปแตะมาหิวหยิบขนมปังขึ้นมาจะกินขนมปังกลายเป็นทองกัดไม่ได้พอจะดื่มไวน์ไวน์กลายเป็นน้ำทองคำดื่มไม่ได้อีกไมดัสก็เริ่มคำนวณในหัวแล้วว่าแล้วฉันจะอดตายไหมอะไรยังไงดีและเขาว่ากันว่าในบางเวอร์ชันเนี่ยถึงขั้นที่ว่าลูกสาวสุดที่รักของไมดัสเนี่ยนะคะเห็นพ่อเศร้าแบบทำท่าจะอดตายวิ่งมากอดพ่อปรากฏพ่อกอดลูกไปปึ้งลูกกลายเป็นตุ๊กตาทองคำไปอีกดังนั้นเอาว่าด้วยอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยไมดัสก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าอันนี้มันไม่ใช่พรอันนี้เรียกคำสาปละดังนั้นนะคะไมดัสก็เลยไปอ้อนวอนไดโอเนซัสค่ะบอกว่าช่วยเอาพรคืนไปเถอะไม่อยากได้แล้วทำยังไงดีไดโอเนซัสนะคะก็เลยบอกว่าให้ไมดัสเนี่ยไปล้างตัวที่ต้นแม่น้ำของแม่น้ำแพคโตลัสไมดัสก็วิ่งลุยลงน้ำไปเขาว่ากันว่าตรงบริเวณที่ไมดัสเหยียบไปเนี่ยนะคะก็พื้นก็กลายเป็นทองไปหมดพอค่อยๆลงไปล้างตัวในสุดท้ายเสื้อผ้าที่เป็นทองค่อยๆละลายกลายกลับมาเป็นผ้าเหมือนเดิมพรหรือว่าคำสาปที่มีเนี่ยก็ค่อยๆออกจากตัวของไมดัสไปค่ะแล้วเขาว่ากันว่าสิ่งนี้แหละเป็นที่มาที่ไปที่ทำให้บริเวณแม่น้ำเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังมีสายแร่ทองเนี่ยเจือปนอยู่นะคะอันนี้ก็คือเรื่องราวของไมดัสสัม
สัมผัสทองคำที่คนส่วนใหญ่ได้ยินได้ฟังมามันก็มักจะจบตรงนี้แต่จริงๆแล้วไมดัสเนี่ยถ้าไปพูดถึงในปกรณำกรีกเขาไม่ได้มีวีรกรรมเดียวค่ะเขายังมีอีกหนึ่งวีรกรรมที่บางคนก็จะไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวกันนะคะนั่นก็คือไมดัสหูลาเรื่องของเรื่องก็คือหลังจากที่แบบล้างสัมผัสทองคำออกไปได้อะไรไปได้เนี่ยเขาว่ากันว่าไมดัสก็หันไปใช้ชีวิตแบบสมถะมากขึ้นละทิ้งความฟุ่มเฟือยแล้วก็หันไปบูชาเทพองค์หนึ่งก็คือเทพแพนซึ่งเทพแพนเนี่ยจะเป็นเทพแห่งพงไพรก็คือจะเป็นครึ่งคนครึ่งแพะวันๆก็จะมีฝีมือในการเป่าขลุ่ยอยู่ในป่าอยู่ในอะไรใช่ไหมไมดัสก็ชื่นชมเทพแพนมากบูชามากตัวเทพแพนเองก็มั่นใจในฝีมือการเป่าขลุ่ยของตัวเองมากจนถึงขั้นวันหนึ่งไปท้าดูเอลกับอพอลโลซึ่งอพอลโลเนี่ยนอกจากจะเป็นเทพแห่งแสงสว่างที่เราคุ้นเคยกันแล้วอพอลโลยังเป็นเทพแห่งดนตรีด้วยเทพแพนเนี่ยมั่นใจว่าตัวเองเป่าขลุ่ยเพราะอพอลโลก็เลยไปท้าดูเอลกับอพอลโลนะคะโดยที่ให้หลายๆคนเนี่ยมาเป็นกรรมการว่าใครจะเล่นดนตรีเพราะกว่ากันและไมดัสเนื่องจากเป็นสาวกเทพแพนก็ได้รับโอกาสให้เป็นหนึ่งในกรรมการด้วยค่ะเอาจริงๆถึงเวลาประกวดเนี่ยนะแค่ฟังชื่อฉายาคนนึงเป็นเทพแห่งพงไพรอีกคนนึงเป็นเทพแห่งดนตรีเราฟังแล้วก็รู้แล้วว่าใครจะชนะใช่ปะอพอลโลนี่คือชนะใสๆกรรมการทุกคนโหวตไปเลยบอกว่าอพอลโลเนี่ยนะเก่งกว่าเลิศกว่ามีความสามารถด้านดนตรีมากกว่ายกเว้นหนึ่งคนซึ่งเป็นติ่งเทพแพนนั่นก็คือไมดัสค่ะไมดัสเนี่ยโหวตสวนโพเลยสวนแบบสวนทุกอย่างบอกว่าไม่จริงอพอลโลเล่นไม่ได้เรื่องนี่คนที่เล่นเก่งกว่าคือเทพแพนช่างเป็นดนตรีชั้นสูงเลิศเลอเพอร์เฟกต์ผลก็คืออพอลโลโกรธกับทุกคนอพอลโลบอกว่าไมดัสแกมันไม่มีรสนิยมแยกแยะความสูงต่ำของดนตรีไม่ออกเลยนี่ฉันเล่นดนตรีชั้นสูงขนาดนี้ฉันขอสาปให้แกเนี่ยหูของแกที่มันไม่ได้เรื่องเนี่ยขอให้หูแกงอกขึ้นมาเป็นลาเลยแล้วกันไมดัสก็เลยมีหูงอกขึ้นมาเป็นลานะคะแล้วไมดัสก็อายมากจากอีเวนต์นี้ไม่อยากให้ใครรู้เลยไมดัสก็เลยหาอะไรมาพันหัวหาหมวกมาใส่แล้วก็ซ่อนเอาไว้ตลอดค่ะยกเว้นคนเดียวที่จะรู้ได้นั่นก็คือช่างตัดผมของไมดัสเพราะว่าเขาต้องตัดผมไมดัสไงดังนั้นก็ต้องถอดหมวกถอดอะไรก็เห็นนะคะไมดัสก็ขู่ไว้เลยบอกว่านี่ทั้งหมดในอาณาจักรเนี่ยนะมีแกรู้คนเดียวฉันขอขู่ไว้เลยว่าห้ามบอกใครเด็ดขาดถ้ารู้นะแน่นอนนะคะซึ่งช่างตัดผมก็ตามสไตล์พวกเราเวลามีความลับอะไรแล้วเขาบอกห้ามบอกเด็ดขาดห้ามบอกเด็ดขาดมันก็คันปากไงอยากบอกแต่ก็กลัวตายไม่รู้จะทำยังไงวันหนึ่งช่างผมทนไม่ได้นะคะก็เลยออกไปนอกเมืองไปถึงก็ไปขุดดินเลยขุดดินขุดแล้วก็ตะโกนลงไปในรูเลยบอกว่าไมดัสหูล่าไมดัสหูล่ากษัตริย์ไมดัสมีหูเป็นล่าก็ตะโกนลงไปเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็กลบดินถือว่าฉันได้ระบายสิ่งที่ฉันอยากเล่าไปเรียบร้อยแล้วจบอีเวนต์ช่างตัดผมก็กลับบ้านไปปรากฏว่าความลับไม่มีในโลกค่ะบริเวณที่เขาไปขุดดินนั่นน่ะมันดันเป็นริมน้ำเป็นอะไรซึ่งมันเหมาะมากกับการที่มันจะมีต้นอ้อเนี่ยงอกสวยขึ้นมาวันหนึ่งต้นอ้อก็งอกขึ้นมาจากไอรูที่เขาขุดหลุมไว้ปรากฏว่าต้นอ้อมันก็เป็นต้นไม้พลิ้วๆใช่ไหมเวลาลมพัดผ่านต้นอ้อกรไปฟิวต้นอ้อมันก็ส่งเสียงออกมาว่ากษัตริย์ไมดัสหูลากษัตริย์ไมดัสหูลากษัตริย์ไมดัสมีหูเป็นลาเท่านั้นแหละความลับของกษัตริย์ไมดัสที่อุตส่าห์ซ่อนเอาไว้จนไม่รู้ซ่อนไงก็กระจายไปทั่วอาณาจักรทุกคนก็เลยรู้กันหมดเลยนะคะซึ่งเรื่องราวส่วนใหญ่ก็จะจบตรงนี้แต่ในบางเวอร์ชันก็จะบอกว่ากษัตริย์ไมดัสนี่ก็อับอายกับเรื่องนี้มากแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยจัดการชุบตัวเองทิ้งไปด้วยความอับอายนี่แหละค่ะฟังดูแล้วมันแบบเวอร์วังมากเลยใช่ไหมทุกคนดูไม่น่าเป็นไปได้เลยนะคะที่กษัตริย์ไมดัสเนี่ยจะมีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์คือเราฟังเราก็รู้แหละว่าอ๋อนี่มันนิทานอธิบายเหตุนิทานที่แต่งขึ้นมาเพื่ออธิบายว่าทำไมแม่น้ำนี้ถึงมีสายแร่ทองคำทำไมต้นอ้อถึงพลิ้วไหวแล้วมีเสียงเวลาลมพัดผ่านแต่ทุกคนรู้ไหมว่าในสมัยที่นักโบราณคดีเนี่ยเขาเริ่มขุดค้นเรื่องกรีกเรื่องอะไรกันพอย้อนไปอ่านงานเก่าๆของกรีกทำไมชาวกรีกพูดเหมือนกษัตริย์ไมดัสมีตัวตนจริงดังนั้นเรามาค่อยๆขุดกันไปดีกว่าว่าแล้วกษัตริย์ไมดัสเนี่ยมีตัวตนจริงหรือเปล่าเริ่มจากหลักฐานแรกค่ะเฮโรโดตัสเรารู้จักเฮโรโดตัสในฐานะบิดาแห่งประวัติศาสตร์นะคะเขาว่าเป็นคนที่จดบันทึกเรื่องราวนู่นนี่นั่นเอาไว้และในบันทึกของเขาเนี่ยมีจดบันทึกถึงกษัตริย์ไมดัสเอาไว้ซะด้วยเฮโรโดตัสเนี่ยนะคะบันทึกไว้ว่าไมดัสเนี่ยเป็นกษัตริย์แห่งอาณาจักรฟรีเชียมีตัวตนอยู่ในช่วงประมาณ800-700 ปีก่อนคริสต์ศักราชแล้วเขาก็บันทึกเอาไว้เลยบอกว่ากษัตริย์ไมดัสนี่แหละคือกษัตริย์องค์แรกที่ส่งบัลลังก์ทองคำไปเป็นเครื่องบรรณาการให้กับวิหารเทพอพอลโลที่เดลฟีแถมเฮโรโดตัสเนี่ยนะยังเห็นบัลลังก์ที่ว่าเนี่ยตั้งอยู่กับตาตัวเองเลยยังไม่พอนะคะนักเขียนชาวกรีกคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพูทาโอวิดก็บันทึกถึงไมดัสในฐานะคนจริงๆเหมือนกันค่ะแล้วก็บันทึกเอาไว้เลยว่าเนี่ยเป็นกษัตริย์ผู้มั่งคั่งเลยนะซึ่งในบันทึกก็ไม่ได้เขียนเอาไว้นะว่าเรื่องที่ส่งบัลลังก์ทองคำไปบูชาเทพอพอลโลเนี่ยเป็นยุคก่อนหรือหลังโดนสาปให้มีหูเป็นลาขึ้นมานะคะแต่ว่านักประวัติศาสตร์นักโบราณคดีเขาก็บอกกันแหละบอกว่าต่อให้มันเป็นเรื่องจริงมันก็คงเป็นคนละเรื่องกันระหว่างเรื่องที่อยู่ในเท
พนิยายกับเรื่องที่พูดถึงไมดัสที่เป็นแบบตัวตนจริงๆนะดังนั้นด้วยบันทึกด้วยอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราไปถามชาวกรีกโบราณซึ่งมันมีโบราณหลายยุคนึกออกปะมีชาวกรีกโบราณที่เป็นพวกนักเขียนกับชาวกรีกที่โบราณกว่าที่นักเขียนชาวกรีกบันทึกถึงเนี่ยสำหรับชาวกรีกโบราณขั้นธรรมดาเขาก็บอกว่าไมดัสมีตัวตนจริงอยู่ในยุคที่ร่ำรวยมั่งคั่งอยู่ในอาณาจักรฟรีเจียและข้อมูลเหล่านี้นี่แหละค่ะก็คือข้อมูลที่นักประวัติศาสตร์ยุคปัจจุบันเนี่ยใช้รื้อกันว่าแล้วสรุปไมดัสเนี่ยมีตัวตนจริงไหมนักประวัติศาสตร์ปัจจุบันเขาก็ไปไล่ดูหลักฐานพวกนี้นี่แหละแล้วเขาก็เจอว่าก็เหมือนอย่างที่วิวบอกอะพวกบันทึกเหล่านี้เขียนถึงไมดัสจริงไหมจริงคนที่เขียนเป็นชาวกรีกโบราณจริงไหมจริงแต่ในระยะเวลาที่เขียนเนี่ยนะคะมันอยู่ห่างจากยุคที่เขาอ้างว่าไมดัสมีตัวตนจริงเนี่ยหลายร้อยปีเลยดังนั้นมันไม่สามารถใช้เป็นหลักฐานได้ว่าไมดัสเนี่ยมีตัวตนจริงหรือเปล่าถ้าเราอยากจะรู้ว่าไมดัสมีตัวตนจริงหรือเปล่าเราต้องไปหาบันทึกให้เจอว่าคนที่อยู่ร่วมสมัยกับไมดัสเนี่ยมีเขียนถึงไมดัสเอาไว้ไหมซึ่งเขาก็พยายามคุยงมในอาณาจักรฟรีเจียมีบันทึกอะไรไหมนะหาไปหามาหาไม่เจอค่ะทุกคนในอาณาจักรฟรีเจียเนี่ยไม่ได้บันทึกเอาไว้แต่มันมีศัตรูคู่แค้นของฟรีเจียในบันทึกคือทางอัสซีเรียค่ะเป็นบันทึกจากยุคของพระเจ้าซากอนที่2ที่ปกครองอาณาจักรอัสซีเรียอยู่ในช่วงประมาณศตวรรษที่8ก่อนคริสต์ศักราชนะคะซึ่งบันทึกนี้น่าจะตรงกับสมัยที่พระเจ้าไมดัสมีตัวตนอยู่พอดีเลยถ้าสมมติว่ามีตัวตนจริงทีนี้บันทึกของพระเจ้าซากอนที่2นี่ก็กล่าวไว้ว่ามันมีกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรอยู่องค์หนึ่งบริเวณอนาโตเลียก็คือตุรกีปัจจุบันนี่แหละเป็นคู่แข่งคนสำคัญเลยที่ทำให้อาณาจักรของพระเจ้าซากอนที่2เนี่ยไม่สามารถแผ่ขยายอำนาจได้แต่เขาไม่ได้เรียกกษัตริย์องค์นี้ว่ากษัตริย์ไมดัสเขาเรียกกษัตริย์องค์นี้ว่ามิสตาแห่งมุสกิซึ่งมันก็แอบสอดคล้องกันไงว่าเฮ้ยมีกษัตริย์มิตาไมดัสใช่หรือเปล่าเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่และร่ำรวยและอยู่บริเวณนั้นด้วยเวลาก็ใช่ตรงกับบันทึกของชาวกรีกโบราณที่บันทึกถึงประวัติศาสตร์ของตัวเองเลยตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้นักวิชาการเนี่ยเริ่มเชื่อว่านี่แหละที่ตำนานกับประวัติศาสตร์มาบรรจบกันกษัตริย์มิตาเนี่ยจะต้องเป็นกษัตริย์ไมดัสแน่ๆเลยเพราะว่าชื่อมุสกิเนี่ยก็เป็นชื่อที่ชาวอัสซีเรียเนี่ยเขาใช้เรียกอาณาจักรฟรีเจียอยู่แล้วดังนั้นมิตาไมดัสมันก็ดูเหมือนคนเดียวกันไงยังไม่พอเขายังรู้สึกว่าใช่หรือไม่ใช่เขาก็เลยไปหาหลักฐานเพิ่มกันค่ะปรากฏว่ามันมีเมืองอยู่เมืองนึงในตุรกีปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะที่ชื่อว่าเมืองยาซึลึกกายาวิวไม่แน่ใจวิธีออกเสียงนะแต่ว่าทุกวันนี้เขาใช้ชื่อว่าไมดัสซิตี้มันมีการค้นพบจารึกภาษาฟรีเจียโบราณค่ะทุกคนจารึกเอาไว้บอกว่าสิ่งก่อสร้างนี้เนี่ยนะอุทิศให้กษัตริย์ไมดัสแต่เอาจริงๆนะทุกคนการค้นพบที่แบบพีคที่สุดเลยก็คือตอนที่เขาไปค้นพบซากเมืองกอร์เดียนซึ่งเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรฟรีเจียในยุคเดียวกับที่เขาคาดว่ากษัตริย์ไมดัสเนี่ยอยู่ค่ะคือตอนที่เขาไปขุดค้นรอบๆเมืองกอร์เดียนเนี่ยนะเขาเจอว่าที่นั่นน่ะมันมีเนินฝังศพโบราณอยู่ประมาณ125แห่งรอบๆเมืองประเด็นคือในบรรดาเนินเหล่านั้นอ่ะมันมีเนินใหญ่ที่สุดชื่อว่าเนินฝังศพไมดัสนักโบราณคดีพอเจอปุ๊บเขาก็แบบโอ้อันนี้ที่ฝังศพกษัตริย์ไมดัสแน่ๆเลยเขาก็เลยเจาะดินเข้าไปในอุโมงค์นั้นเลยเจอห้องฝังศพทำจากไม้สนกับไม้จูนิเปอร์ทั้งหลังเลยแล้วไออาคารที่เจอเนี่ยนะถือว่าเป็นอาคารไม้เก่าแก่ที่สุดในโลกเลยนะคะที่ยังสมบูรณ์อยู่ที่เจอเนี่ยปรากฏว่าในห้องฝังศพเนี่ยเขาเจอโครงกระดูกผู้ชายคนหนึ่งตรวจสอบไปก็เจอว่าน่าจะอายุประมาณ 60-65 ปีก็นอนอยู่บนแท่นบรรทมมีพร้อมๆกับมีพวกของที่ทำจากสำริดเนี่ยประมาณ350ชิ้นมีตั้งแต่หม้อขนาดใหญ่ชามเหยือกถ้วยเข็มกลัดเครื่องประดับอะไรเจอเต็มไปหมดเลยซึ่งทั้งหมดเนี่ยได้รับการขัดเงาอย่างดีคือดูแบบเงาแวบอย่างกับทองคำนอกจากนี้ก็ยังมีเฟอร์นิเจอร์ฝังมุกมีแท่นที่เป็นเหล็กอีก3แท่นนักวิชาการเห็นแบบนี้ฟันธงกันเลยโอ้โหนี่ศพกษัตริย์ไมดัสแน่ๆเขาก็เลยรีบศึกษาใหญ่เลยนะคะเพราะเวลามันดูใกล้เคียงกันมากศึกษาไปศึกษามาเขาเจอว่าห้องฝังศพเนี้ยมันน่าจะสร้างมาประมาณ740ปีก่อนคริสต์ศักราชแต่สำหรับกษัตริย์ไมดัสถ้าไปดูตามบันทึกตามอะไรไม่มีทางเกิดยุคนั้นเกิดได้เร็วที่สุดเลยคือ709ปีก่อนคริสต์ศักราชแปลว่าห้องเนี้ยมันสร้างเร็วกว่ายุคของกษัตริย์ไมดัสไปประมาณ30ปีเขาก็เลยเปลี่ยนข้อสันนิษฐานใหม่เป็นว่างั้นห้องนี้น่าจะเป็นห้องของกษัตริย์ไมดัสหรือเปล่าชื่อว่ากษัตริย์กอร์เดียสแล้วเขาก็ไปพยายามขุดค้นอะไรอื่นอีกแหละแต่ว่าก็ยังไม่ได้เจออะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะคะดังนั้นถ้าสรุปในยุคปัจจุบันเนี้ยต้องบอกว่าเรายังไม่ได้เจอพระศพของกษัตริย์ไมดัสเรายังไม่ได้ฟันธงได้ 100% ว่ากษัตริย์ไมดัสมีตัวตนจริงหรือเปล่าแต่เรารู้ว่าพ่อเขาอะมีตัวจริงเราน่าจะเจอกระดูกแล้วนี่แหละดังนั้นก็อนุมานได้ว่ากษัตริย์ไมดัสคงมีตัวตนจริงอยู่ในประวัติศาสตร์และเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่เป็นกษัตริย์ที่ต่อสู้กับกษัตริย์ซากอนแห่งอัสซีเรียด้วยแต่ว่ายังไม่ได้สามารถเจอหลักฐานมาเป็นชิ้นเป็นอันส่วนเรื่องไมดัสสัมผัสทองคำหรือว่าไมดัสที่หูเป็นลาเนี่ยอันนั้นเป็นเรื่องที่มันมีการเติมแต่งให้เป็นเทพนิยายเป็นปกรณำตามมาทีหลังค่ะส่วนที่มาที่ไปของตำนานเนี่ยอันนี้เขาก็ต้องไปสันนิษฐานกันต่อคือเขาบอกว่าเอาจริงๆถ้าเราไปดูของในที่ฝังพระศพของพ่อกษัตริย์ไมดัสก็ไม่ได้มีอะไรเป็นทองคำนะมีแค่ของที่มันลักษณะคล้ายทองคำเขาก็เลยคิดกันว่ามันอาจจะเล่าลือกันมาจากไอ้พวกของพวกนี้นี่แหละอย่างพวกเครื่องนุ่งห่มในเมืองกอร์เดียนตอนนั้นเนี่ยที่เขาเจอว่าผ้าที่ใช้ห่อศพพ่อของกษัตริย์ไมดัสเนี่ยนะเป็นผ้าที่มีเม็ดสีอนินทรีย์ที่ชื่อว่าเกอร์ไทต์ซึ่งมันก็จะทำให้ตัวผ้าเนี่ยมันมีแบบความแวววาวเหมือนกับทองค
ำดังนั้นคนอาจจะเอาเรื่องของผ้าสมัยนั้นที่เขาแบบนุ่งกันแล้วมันดูเป็นทองคำเอามาผสมกับเรื่องของตัวแม่น้ำก็ได้ที่มันมีแบบสายแร่อิเล็กตรัมที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งอยู่แล้วไอ้แร่อิเล็กตรัมเนี่ยมันคือโลหะผสมตามธรรมชาติของทองคำกับเงินไงคือเขารู้ว่าบริเวณแม่น้ำนั้นมีทองแล้วคนในบริเวณนั้นก็ใส่เสื้อผ้าที่มันดูวิ้งวังวิ้งวังเหมือนทองอีกคนก็อาจจะผ่านไปหลายร้อยปีเอามาเล่าลือกันเอามาปนเป็นเรื่องเดียวแล้วก็เอามาเล่าเป็นตำนานก็ได้นะคะเพราะว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยการจดบันทึกทั้งนิทานและประวัติศาสตร์มันยังไม่ได้แยกจากกันมันยังปนกันเป็นหนึ่งอยู่และคนสมัยหลายร้อยปีหลังจากสมัยของไมดัสเนี่ยก็อาจจะรู้ว่าสมัยไมดัสเนี่ยร่ำรวยสมัยไมดัสมีเสื้อที่มันเป็นประกายเป็นทองคำบริเวณแม่น้ำแถวนั้นมีสายแร่ทองคำอีกแต่งออกมาเป็นบันทึกแบบนี้แล้วมันก็เลยหลงเหลือมาเป็นนิทานให้เราได้ฟังทุกวันนี้นั่นเองค่ะซึ่งก็ทำให้เราต้องรอติดตามวงการโบราณคดีกันต่อไปนะคะว่าสรุปเราจะเจอหลักฐานอะไรที่เป๊ะกว่านี้ของกษัตริย์ไมดัสหรือเปล่าค่ะอย่างไรก็ตามค่ะทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะวันนี้สารภาพเลยว่าแรงน้อยนิดนึงนะคะเสียงเปลี่ยนด้วยเพราะว่าก็ไม่ค่อยสบายซะเท่าไหร่แต่ว่าก็ไม่ได้ไงต่อให้ไม่สบายคลิปก็ต้องออนให้ทุกคนได้ดูนะคะก็ขออภัยสำหรับเสียงขออภัยสำหรับแรงที่น้อยแล้วก็ขออภัยที่บางจุดที่เล่าอาจจะมึนๆนิดหน่อยด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ